บางครั้งแฟนคลับเกี่ยวกับทหารอาจจะอยากรู้และสงสัยเกี่ยวกับอาหารสนามของทหารในประเทศต่างๆทั่วทุกมุมโลกดังนั้นวันนี้เราจะพาไปชมประวัติศาสตร์ของอาหารสนามที่หลายคนสงสัยกันค่ะประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติเป็นประวัติศาสตร์ของสงครามและสงครามก็มีผลกระทบอย่างมากต่อชีวิตมนุษย์การที่จะชนะสงครามได้เกิดจากหลายปัจจัยแม้ว่าจะมีกองทัพที่แข็งแกร่งเพียงใดก็ไม่อาจจะสามารถชนะสงครามได้หากความปรารถนาพื้นฐานที่สุดคือการกินยังไม่ได้รับการแก้ไขจึงมีคำกล่าวที่ว่าความล้มเหลวของการดำเนินการนำไปสู่ความพ่ายแพ้ในการรบแต่ความล้มเหลวของการจัดการส่งเสบียงนำไปสู่ความพ่ายแพ้ในสงครามความคล่องตัวเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ชาวมองโกเลียสามารถสร้างอาณาจักรอันกว้างใหญ่ได้ในอดีตนั้นเป็นผลมาจากอาหารที่ทหารทานที่ราบสูงมองโกเลียที่ซึ่งเป็นสถานที่ที่ชาวมองโกอาศัยอยู่ไม่มีหญ้าในฤดูหนาวดังนั้นพวกเขาจึงไม่สามารถทำปศุสัตว์จำนวนมากพวกเขาจึงต้องฆ่าสัตว์ที่ดูอ่อนแอในช่วงฤดูใบไม้ร่วงและเก็บไว้เป็นอาหารในฤดูหนาวการตากแห้งและการจัดเก็บเนื้อที่ฆ่าไว้เพื่อทานในฤดูหนาวเรียกว่าบอทส์เป็นการถนอมอาหารที่ให้ได้ทานได้นานๆเพื่อให้ผู้ที่ต้องเดินทางไปทั่วได้มีอาหารเพียงพอสำหรับการยังชีพในภาวะที่ธรรมชาติไม่อาจคาดเดาได้เลยบอทส์จะเป็นการถนอมอาหารด้วยการทำแห้งโดยหั่นเนื้อเป็นชิ้นและตากไว้บนกระโจมที่มีอากาศถ่ายเทสะดวกซึ่งต้องใช้เวลานานหลายเดือนกว่าจะแห้งสนิทดีหลังจากนั้นมันจะหดตัวลงไปอีกเพื่อให้เนื้อวัวทั้งตัวสามารถใส่เข้าไปในกระเพาะปัสสาวะของวัวได้และกองทัพมองโกเลียก็หิ้วมันติดตัวไปด้วยว่ากันว่าพวกเขาสามารถทำบอสได้2ก้อนจากวัว1ตัวดังนั้นวิธีนี้จึงเป็นหนึ่งในแรงผลักดันในการรักษาความคล่องตัวที่รวดเร็วซึ่งเป็นจุดแข็งของกองทัพมองโกเลียเนื่องจากพกพาได้ง่ายและมีอายุการเก็บรักษาที่ยาวนานในยุโรปมีการบันทึกอาหารสนามครั้งแรกในประมวลกฎหมายทีโอโดเซียสซึ่งรวบรวมในปี 438 ในสมัยไบเซนไทน์จักรพรรดิทีโอโดซิอุสที่ 2มีการระบุว่าจะให้บูเชลทัมขนมปังไวน์น้ำส้มสายชูเบคอนเนื้อแกะทหารโรมันที่ออกเดินทางไปรบสิ่งที่ควรทำความรู้จักกันก่อนก็คือบูเชลทัมซึ่งก็หมายถึงขนมปังที่นวดด้วยแป้งเกลือและน้ำและอบ2 ครั้งที่อุณหภูมิต่ำเพื่อกระจัดความชื้นจากด้านในแม้ว่าจะแข็งและจืดชืดแต่ชาวโรมันซึ่งมีการเดินทางที่ยาวนานก็ยังต้องการอาหารที่สามารถเก็บรักษาไว้ได้นานจึงใช้บูเชลทัมเป็นอาหารของกองทัพในเวลานั้นทหารส่วนตัวของขุนนางโรมันถูกเรียกว่าบูเชลลี่นี่ก็คือคนที่กินบูเชลทัมหลังจากการล่มสลายของอาณาจักรโรมันก็เข้าสู่ยุคของการเดินเรือในศตวรรษที่ 15 อาหารสำหรับการเดินทางระยะยาวก็กลายเป็นสิ่งที่จำเป็นและชิปบิสเกตที่ทำมาในลักษณะเดียวกับบูเชลทัมก็ปรากฏขึ้นคำว่าบิสเกตที่เราใช้กันบ่อยๆมาจากการรวมกันของ2 คำนั่นก็คือคำว่าบิสแปลว่า2และคอกทัสแปลว่าอบชิปบิสเกตถูกสร้างขึ้นมาสำหรับการเดินทางที่ยาวนานดังนั้นจึงจำเป็นจะต้องกำจัดความชื้นให้ได้มากกว่าบูเชลทัมจึงทำให้เนื้อแป้งมีความแข็งกว่าและเป็นไปไม่ได้ที่จะกินมันในขณะที่แข็งมากดังนั้นพวกเขาจึงจุ่มในน้ำเพื่อกินหรือต้มกับเนื้อแห้งเหมือนโจ๊กเพื่อกินมันแข็งขนาดที่ว่ากองทัพเรืออังกฤษได้ออกกฎห้ามการโยนบิสเกตทิ้งจากเรือด้วยซ้ำไปจนถึงเวลานี้อาหารของทหารก็ยังคงเป็นเพียงขนมปังแห้งและเนื้อสัตว์แห้งในที่สุดในช่วงปลายศตวรรษที่ 18 ในช่วงสงครามนโปเลียนเทคโนโลยีการถนอมอาหารก็ก้าวล้ำขึ้นได้ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปสู่รูปแบบของอาหารปรุงสำเร็จที่บรรจุลงผลิตภัณฑ์ไว้แล้วดังที่นโปเลียนกล่าวว่ากองทัพเดินด้วยท้องเขาตระหนักดีถึงความสำคัญของอาหารสนามนั่นเป็นเหตุผลที่นโปเลียนซึ่งกำลังทำสงครามกับประเทศในยุโรปจึงจัดการประกวดด้วยเงินรางวัล 12,000 ฟรังเพื่อหาวิธีการเก็บรักษาอาหารให้อยู่ได้นานโดยไม่ใช้สารกันบูดต่อมาในปี 1804 นิโคลัส แอปเพร์ผู้ที่ทำขนมหวานชนิดต่างๆได้ประสบความสำเร็จในการเก็บอาหารไว้ในขวดวายเป็นเวลานานกว่า 3 สัปดาห์เขาไม่รู้หลักการแต่เขาคิดว่าวิธีการเก็บอาหารไว้ได้เป็นเวลานานให้ใส่ไว้ในขวดปิดผนึกแล้วจุ่มในน้ำเดือดอย่างไรก็ตามจุดอ่อนของอาหารบรรจุขวดก็คือน้ำหนักมากและมีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดความเสียหาย
และในปี 1810 ปีเตอร์ดูแลนพ่อค้าชาวอังกฤษในสหราชอาณาจักรซึ่งตอนนั้นกำลังทำสงครามกับฝรั่งเศสประสบความสำเร็จในการพัฒนาอาหารกระป๋องดีบุกเพื่อชดเชยข้อบกพร่องของอาหารบรรจุขวดและนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของอาหารกระป๋องที่เรากำลังทานอยู่ในปัจจุบันนี้แต่มีเรื่องน่าขันก็คือตอนนั้นไม่มีที่เปิดกระป๋องดังนั้นคุณจะต้องใช้ดาบปลายปืนหินหรือค้อนเพื่อเปิดกระป๋องและไม่ถึงปี 1858 50 ปีหลังจากนั้นช่างทำกระป๋องก็คิดคนที่เปิดขึ้นเพื่อแก้ปัญหานี้และในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1อาหารสนามก็เริ่มพัฒนาขึ้นอย่างจริงจังโดยอาศัยอาหารกระป๋องที่ปรากฏในลักษณะนี้ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1เมื่อสงครามสนามเพาะที่ยาวนานและน่าเบื่อยังคงดำเนินต่อไปมันก็เป็นการยากที่จะให้อาหารแก่ทหารในแนวหน้าดังนั้นการแจกจ่ายอาหารและน้ำดื่มที่เก็บรักษาได้เป็นเวลานานจึงเป็นจุดเริ่มต้นของอาหารสนามในรูปแบบสมัยใหม่ตลอดช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2อาหารของทหารเริ่มถูกจัดให้เป็นระบบขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2กองทัพสหรัฐได้พัฒนาและเริ่มจัดส่งอาหารเป็นประเภท A B C K และ D A คืออาหารสดที่แช่เย็นหรือแช่แข็ง B อาหารที่เตรียมโดยใช้ส่วนผสมที่บรรจุกระป๋องหรือถนอมอาหาร C อาหารที่รับประทานได้ทันทีหรืออาหารพร้อมทาน K อาหารที่มีน้ำหนักเบาสำหรับกองกำลังทางอากาศ D อาหารแคลอรี่สูงรวมถึงช็อกโกแลตแท่งเข้มข้นเพื่อให้พลังงานมากในยามฉุกเฉินซึ่งเป็นการจัดระบบในขณะนั้นแต่ณปัจจุบันได้มีการเปลี่ยนแปลงตามช่วงเวลาและสถานที่อาหารประเภท A และ B ที่ต้องปรุงส่วนใหญ่จะถูกส่งไปที่ฐานด้านหลังที่มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกและประเภท C ถูกส่งไปให้กับทหารส่วนใหญ่ที่อยู่ด้านหน้าประเภท K ซึ่งมุ่งเป้าไปที่บรรจุภัณฑ์ที่มีน้ำหนักเบาได้เตรียมอาหารไว้สำหรับ 2,830 แคลอรี่แต่เมื่อการบริโภคในระยะยาวทำให้เกิดความไม่สมดุลทางด้านโภชนาการและการขาดวิตามินจึงถูกยกเลิกในภายหลังบวกกับหลังสงครามโลกครั้งที่ 2มีปัญหาเรื่องบรรจุภัณฑ์อย่างไรก็ตามอาหารประเภท C ที่พัฒนาโดยกองทัพสหรัฐมีผลอย่างมากต่ออาหารสนามของประเทศทั่วโลกและกลายเป็นรูปแบบมาตรฐานในการพัฒนาอาหารสนามให้กับประเทศต่างๆหลังจากนั้นกองทัพสหรัฐก็เริ่มพัฒนาเทคโนโลยีที่สามารถเก็บอาหารได้เป็นเวลานานในขณะที่มาแทนที่อาหารกระป๋องอาหารสนามที่มีพื้นฐานมาจากอาหารกระป๋องนั้นมีบรรจุภัณฑ์ที่แข็งแรงและทนทานแต่มันก็หนักเกินไปที่จะพกพาไปกับทหารโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนื่องจากอาหารกระป๋องมีต้นทุนการทำที่สูงความสำเร็จของการพัฒนาเหล่านี้ปรากฏขึ้นในทศวรรษที่ 1960 ณ ห้องปฏิบัติการนาทิกของกองทัพสหรัฐได้พัฒนาวิธี freeze drying ซึ่งก็คือการที่ทำให้แห้งด้วยการแช่เยือกแข็งซึ่งช่วยลดปริมาณและน้ำหนักได้เป็นอย่างดีในขณะที่ลดการสูญเสียเนื้อสัมผัสและรสชาติของอาหารสนามที่ใช้วิธีนี้เป็นครั้งแรกคืออาหารสนามที่มีน้ำหนักเบาสำหรับกองกำลังพิเศษของกองทัพสหรัฐในทศวรรษที่ 1960 และได้รับการพัฒนาเป็นอาหารสนามในสถานการณ์ที่อากาศเย็นหรือมื้ออาหารในอากาศหนาวหลังจากนั้นห้องปฏิบัติการนี้ก็ยังได้พัฒนาเทคโนโลยีอาหารขึ้นมาใหม่อีกนั่นก็คือ Little Foodอาหารเหล่านี้เป็นอาหารทั่วไปที่เราสามารถพบเห็นได้เมื่อเราไปร้านสะดวกซื้อ Little Food เป็นวิธีการใส่อาหารที่ปรุงสุกแล้วลงใน Little Pouch หรือก็คือบรรจุภัณฑ์อาหารชนิดอ่อนตัวหรือยืดหยุ่นแล้วฆ่าเชื้อด้วยแรงดันสูงตั้งแต่ปี 1981 กองทัพสหรัฐได้เปิดตัว MRE มื้ออาหารพร้อมรับประทานรูปแบบใหม่ที่ใช้เทคโนโลยีอาหารแบบ Little Food และในปี 1992จากการใช้ผลการวิจัยที่พบว่าเมื่อแมกนีเซียมออกไซด์พบกับน้ำมันก็จะเดือดโดยปฏิกิริยาทางเคมีพวกเขาได้พัฒนาชุดทำความร้อนด้วยการเพิ่มชุดความร้อนที่สร้างความร้อนโดยการเทน้ำทหารก็สามารถรับประทานอาหารที่ร้อนได้ในสนามรบนอกจากนี้ยังมีการทำอาหารปรุงสำเร็จที่บรรจุลงในบรรจุภัณฑ์ไว้แล้วที่พัฒนาขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์พิเศษกองทัพสหรัฐนำเสนอแนวคิดใหม่เกี่ยวกับอาหารสนามที่เรียกว่าFSR ในปี 2007 จากสถานการณ์รบในอิรักและอัฟกานิสถาน FSR เป็นอาหารสนามที่พัฒนาขึ้นสำหรับหน่วยรบเคลื่อนที่ถูกจัดส่งให้ทำการรบในชุดแรกในช่วงทำสงครามอาหารสนามที่มีน้ำหนักเบาและเล็กกว่า MRE และสามารถรับประทานได้ง่ายโดยไม่ต้องใช้เครื่องมือใดๆเป็นอาหารสนามที่พัฒนาขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์ในการจัดหาสารอาหารที่เพียงพอให้กับทหารเพื่อที่จะสามารถปฏิบัติภารกิจได้โดยไม่ต้องจัดหาเพิ่มเติมนานถึง72ชั่วโมงหรือ3วัน
และในปัจจุบันมีการทดสอบอาหารสนามที่เรียกว่า CCAR Course Combat Assault Ration โดยใช้เทคโนโลยีใหม่โดยมีจุดประสงค์เพื่อจัดหาในปี 2023 CCAR ใช้เทคโนโลยีการอบแห้งด้วยไมโครเวฟและน้ำหนักเท่ากับ 1 ใน 3 ของ MRE และมีขนาดประมาณ 23% ของ MRE และกล่าวกันว่าผักและผลไม้สดสามารถรวมอยู่ในอาหารได้ด้วยด้วยวิธีนี้อาหารสนามยังคงมีการพัฒนาอยู่และอาหารสนามในประเทศสมัยใหม่ทั่วโลกจะถูกจัดสรรโดยรวมรูปแบบของอาหารกระป๋องอาหารแห้งแช่แข็ง Little Food เช่น MRE เข้าด้วยกันขึ้นอยู่กับแต่ละสถานการณ์ของประเทศนั้นๆอย่างไรก็ตามกล่าวกันว่าประเทศในยุโรปเช่นฝรั่งเศสอิตาลีและรัสเซียซึ่งให้ความสำคัญกับคุณค่าทางรสชาติก็ยังมีสัดส่วนการให้อาหารกระป๋องในอัตราที่สูงอาหารสนามของฝรั่งเศสมีชื่อเสียงในด้านรสชาติว่ากันว่าเมื่อกองทัพฝรั่งเศสและสหรัฐทำการฝึกร่วมกันทางทหารอาหารสนามของฝรั่งเศสต่ออาหารสนามของสหรัฐจะคำนวณเป็น1:5ในการแลกเปลี่ยนกันคุณเชื่อหรือไม่วันนี้เรามาดูประวัติศาสตร์ของอาหารสนามของทหารกันแล้วนะคะหากชมแล้วชอบและได้ประโยชน์อย่าลืมฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะและอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ